มักโกรธขัดใจในสัพพมจารีคือผู้ประพฤติธรรมะร่วมกันทั้งหลายก็คือมักจะเป็นผู้ที่มีใจน้อยโกรธง่ายหรือมักจะเพ่งโทษของผู้ที่อยู่ด้วยกันเพราะว่าเมื่ออยู่ด้วยกันเป็นจำนวนมากก็อาจจะมีความประพฤติต่อกันที่กระทบกระทั่งไม่ถูกใจกันเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้างในบางครั้งบางคราวก็มักจะถือโกรธง่ายๆขัดใจอยู่บ่อยๆเพราะเหตุที่บางทีก็อาจมีการกระทบกระทั่งกันบ้างจริงๆบางทีก็อาจเป็นเพราะความเห็นไม่ตรงกันหรือเอาแต่ใจของตนเองเมื่อได้เห็นการกระทำได้ฟังคำพูดของเพื่อนสัพพมจารีที่อยู่ด้วยกันอันไม่ตรงกับความชอบใจของตนก็มักจะถือโกรธขัดเคืองหรือบางทีก็มักจะมีนิสัยเพ่งโทษต่อผู้อื่นเห็นอะไรผิดหรือสงสัยว่าผิดก็มักจะโกรธแค้นขัดเคืองไม่ถูกใจหรือว่าบางทีก็เป็นเพราะความต้องการของตนที่ไม่ได้สมตามความปรารถนาเกี่ยวแก่การแบ่งลาภแบ่งผลของสงฆ์ที่บางทีก็ได้ไม่สม่ำเสมอกันหรือเกี่ยวแก่ที่อยู่อาศัยที่ได้รับจัดให้อยู่ที่อาจจะเป็นที่สะดวกสบายบ้างไม่สู้จะสะดวกสบายบ้างดังนี้เป็นต้นก็น้อยใจโกรธเป็นผู้ที่มักโกรธมักขัดใจดูเสมอมีกังขาสงสัยในพระศาสดามีกังขาสงสัยในพระธรรมมีกังขาสงสัยในพระสงฆ์มีกังขาสงสัยในสิกขาและมักโกรธขัดใจ
ในสัพพมจารีทั้งหลายทั้งห้าข้อนี้หากเกิดขึ้นมีขึ้นในจิตใจก็เป็นเหมือนอย่างตะปูที่ตอกตรึงใจทำให้จิตใจมีทุกข์ทำให้จิตใจมีกิเลสหรือเจริญกิเลสกองราคะหรือโลภะบ้างกองโทสะบ้างกองโมหะบ้างเป็นจิตใจที่ไม่มีเสรีในอันที่จะปฏิบัติกรรมฐานในการที่จะปฏิบัติธรรมะเป็นต้นวศีลสมาธิปัญญาให้เจริญเพราะมีทั้งห้าข้อนี้เป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้เกิดความตั้งใจที่จะปฏิบัติกรรมฐานหรือปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาขัดขวางต่อศรัทธาขัดขวางต่อวิริยะความเพียรต่อสติต่อสมาธิต่อปัญญาเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าเป็นตะปูที่ตรึงใจที่ตอกใจเอาไว้ไม่ให้ใจมีความสามารถที่จะปฏิบัติให้ดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสอนให้รู้จักว่าข้อเหล่านี้หากบังเกิดขึ้นในจิตใจของผู้ใดจิตใจของผู้นั้นก็เหมือนยังมีตะปูที่ตอกตรึงอยู่จึงให้ปฏิบัติละเสียถอนตะปูที่ตรึงใจนี้ออกเสียคือถอนกังขาสงสัยในพระศาสดาในพระธรรมในพระสงฆ์ในสิกขาและดับความมักโกรธขัดใจที่บังเกิดขึ้นในสัพพมจารีทั้งหลายและเมื่อได้ถอนกังขาสงสัยและดับความโกรธขัดใจดังกล่าวได้ก็เป็นอันว่าถอนตะปูใจออกได้เมื่อถอนตะปูใจออกได้จึงจะทำให้การปฏิบัติกรรมฐาน
หรือกล่าวรวมๆว่าทำให้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยศึกษาปฏิบัติพระธรรมวินัยเจริญก้าวหน้าขึ้นไปได้อีกหมวดหนึ่งตรัสสอนให้รู้จักเจโตวินิพันธะคือเครื่องผูกพันใจอันได้แก่ความติดใจความยินดีในกามความติดใจยินดีในกายความติดใจยินดีในรูปความที่กินแล้วก็นอนและความปรารถนาต้องการเทวนิกายคือความที่จะไปเกิดในหมู่เทพคือปรารถนาที่จะไปสวรรค์ตั้ง5 ประการนี้ได้ชื่อว่าเจโตวินิพันธะคือเครื่องผูกพันใจเพราะเหตุว่าผูกพันใจไว้ไม่ให้หลุดพ้นได้ให้ติดอยู่ในกามในกายในรูปในการเอาแต่กินนอนและติดอยู่ในสวรรค์ข้อว่ากำหนัดยินดีอยู่ในกามนั้นก็คือติดใจยินดีหรือกำหนัดยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจทั้งหลายทำให้ใจติดอยู่ในกามไม่เป็นเนกขัมมะคือออกไม่ได้เนกขัมมะนั้นแปลกันว่าออกก็คือออกบวชตามความหมายทั่วไปแต่ก็มีความหมายในทางจิตใจที่ใช้ได้ทั้งบรรพชิตทั้งคฤหัสถ์เหมือนกันก็คือออกจากความติดใจยินดีอยู่ในกามนั่นเองเมื่อจิตไม่มีเนกขัมมะก็ไม่ได้สมาธิติดใจยินดีในกายนั้นก็คือในกายของตนอันนับว่าเป็นตัณหาจริตอย่างหยาบทำให้พอใจในการที่จะ
แต่งกายจึงไม่คิดที่จะตกแต่งจิตใจมุ่งแต่จะตกแต่งกายติดในกายและเมื่อเป็นดังนี้จิตก็ออกไม่ได้และนอกจากนี้ยังหมายถึงติดอยู่ในสุขเวทนาทางกายมากอีกด้วย